เชื่อว่า Schindler's List เนี่ยต้องเป็นหนังในดวงใจของใครหลายๆคนแน่นอนเลยรวมถึงเราด้วยนะคือเรียกได้ว่าเป็นแบบหนังโปรดขึ้นหิ้งอมตะตลอดกาลไปเลยตัวหนังเนี่ยได้เข้าชิงออสการ์นะคะในปี1994ถึง12สาขาโดยชนะไปทั้งหมด7สาขาค่ะมีสาขาของเรื่องของภาพยนตร์ยอดเยี่ยมผู้กำกับก็คือสตีเวนสปิลเบิร์กนะคะบทดัดแปลงกำกับภาพกำกับศิลป์การตัดต่อหนังลำดับภาพแล้วก็ออริจินอลสกอร์นะคะก็คือดนตรีประกอบยอดเยี่ยมนั่นเองเมื่อปี 2018 เนี่ยก็เป็นวาระครบรอบ 25 ปีนะคะที่หนังได้ฉายไปตั้งแต่ปี 1993 ค่ะเขาก็เลยมีการปล่อยแผ่นหนังออกมาให้เราได้เก็บสะสมกันนะคะซึ่งจำได้ว่า release date ที่เขาปล่อยแผ่นหนังเนี่ยก็คือประมาณวันที่18ธันวานะคะถ้าจำไม่ผิดเราก็ได้ทำการ pre-order ไปกับเว็บไซต์บูมแมลงของเราของไทยเรานี่แหละค่ะวันนี้ก็จะมา unboxing ให้ดูว่าแผ่นหนังเรื่องในโอกาสครบรอบ25 ปีมันจะมีความพิเศษยังไงคะชั้นแรกเลยมันจะเป็นกล่องกระดาษหุ้มมานะคะแล้วก็เขียนข้างหน้าว่าเป็นedition ที่ครบรอบ25 ปีแล้วก็อันนี้ก็เป็นด้านข้างส่วนด้านหลังนะคะก็จะเป็นรายละเอียดของ bonus features ว่าเขามีของแถมอะไรมาให้เราบ้างซึ่งมีอะไรนั้นเดี๋ยวเรามีตัวอย่างมาให้ดูในช่วงถัดๆไปค่ะ พูดเป็นรายการเลยเนาะค่ะแล้วก็จะมีดิจิตอลมูฟวี่นะคะคือเขาจะให้โค้ดมาให้เราไปกรอกในเว็บไซต์เพื่อที่เราจะสามารถดาวน์โหลดเก็บมาดูในมือถืออะไรอย่างนี้ได้แต่อันนี้ลองแล้วค่ะปรากฏว่าโซนเอเชียมันดูไม่ได้จบค่ะเรามาแกะดูข้างในดูบ้างนะคะก็แกะกล่องไปก็จะเป็นกล่องพลาสติกสีน้ำเงินซึ่งเป็นเหมือนบลูเรย์ทั่วๆไปค่ะไม่ได้มีอะไรพิเศษพอแกะเข้าไปก็จะเป็นสมุดเล็กๆนะคะเขาเรียกสมุดไหมเป็นเหมือนโบรชัวร์ค่ะที่พูดถึง USC Shoah Foundation ค่ะเป็นมูลนิธิผู้รอดชีวิตจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่สตีเวนสปิลเบิร์กเขาได้ก่อตั้งขึ้นนะคะแล้วก็มีแผ่นบลูเรย์นะคะ2แผ่นแรกก็จัดเต็มไปกับโบนัสดิสค่ะก็คือ Special Features โบนัสฟีเจอร์ที่เขาบอกมาในรายละเอียดหลังกล่องตะกี้น่าตื่นเต้นเดี๋ยวจะบอกว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ตัวแผ่นหนังค่ะนี่ก็เป็นภาพรวมของแผ่นหนังนะคะของบลูเรย์ครบรอบ25 ปีรอบนี้ทีนี้เรามาเปิดแผ่นโบนัสดิสกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างพอเราเปิดมาเนี่ยค่ะก็จะขึ้นหน้าอย่างนี้มานะคะมีทั้งหมด5คอนเทนต์เดี๋ยวเรามาดูกันทีละอย่างเลยเริ่มที่อันแรกนะคะ Schindler's List 25 years later ค่ะก็คือเมื่อปีที่แล้วเดือนเมษายนเนี่ยมันมีเทศกาลหนังค่ะ Tribeca Film Festival มีเหล่านักแสดงในเรื่องนะคะแล้วก็ผู้กำกับอย่าง Steven Spielberg เขาก็ได้มาดูหนังพร้อมๆกับผู้ชมกันอีกรอบในวาระครบรอบ25 ปีจากนั้นเนี่ยก็มีการนั่งพูดคุยสนทนากันบนเวทีก็จะเป็นเหตุการณ์ในภาพนี้เลยนักแสดงที่มาในวันนี้เนี่ยก็คนแรกเลยนะคะขาดไม่ได้เด็ดขาดก็คือเลียม นีสันค่ะคุณลุงเลียมของเรานะคะในบทออสการ์ ชินเลอร์ค่ะแล้วก็มีเอมเบรด เดวิสนะคะบทของเฮเลน เฮิร์สนะคะสาวใช้ในบ้านของนายทหารสุดโหดอย่างอาร์มอน เกเวตแล้วก็มีเบน คิงส์ลีย์ค่ะบทอิสแท็ก สเติร์นนะคะสมุหบัญชีประจำตัวของออสการ์ ชินเลอร์แล้วก็มีแคโรไลน์ กูดออลนะคะเอมิลี่ ชินเลอร์ก็คือภรรยาของออสการ์ ชินเลอร์นั่นเองแล้วก็ผู้กำกับนี่ก็ขาดไม่ได้เด็ดขาดจริงๆก็คือสตีเวน สปิลเบิร์กนะคะผู้กำกับหนังความยาวของบทสนทนาในคลิปนี้เนี่ยประมาณ40 นาทีค่ะเอาจริงๆดูเพลินนะดูไปเรื่อยๆน้ำตาซึมค่ะเพราะว่านักแสดงแต่ละคนที่เขาแชร์ประสบการณ์หรือแชร์ความทรงจำในตอนนั้นน่ะมันเต็มไปด้วยความหดหู่อยู่แล้วแหละแต่ทีเนี้ยก็ต้องบอกว่าในการพูดคุยมันก็มีโมเมนต์ตลกๆอยู่เหมือนกันจริงๆก็ชอบหลายช่วงตอนของการพูดคุยเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็เลือกมา3ช็อตละกันมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอันแรกเนี่ยก็พิธีกรถามคุณลุงสตีเวน สปิลเบิร์กนะคะว่า Schindler's List เนี่ยเป็นผลงานที่อยู่ในจุดไหนของชีวิตเขามาดูคำตอบดีกว่า I have never felt since Schindler's List the kind of pride and satisfaction and sense of real meaningful accomplishment. I haven't felt that in any film.
Schindler. มันก็จะขนลุกหน่อยๆนะคะ เนี่ยเราจะไม่ให้เชียร์ได้ยังไง นี่คือคำตอบของพ่อมดแห่งวงการฮอลลีวูดเขาพูดถึงผลงานเรื่องนี้ของเขาว่าแบบภูมิใจที่สุดแล้วอะแล้วก็มีอยู่ช็อตหนึ่งนะคะที่สปิลเบิร์กเขาบอกว่าเขากังวลว่าคนดูจะไม่เชื่อใน Schindler's List คือกลัวว่าสิ่งที่เขาถ่ายทอดมุมมองที่เขาถ่ายทอดออกมามันจะไม่เพียงพอที่ทำให้คนดูเชื่อว่ามันคือเรื่องจริงเพราะว่าสปิลเบิร์กเนี่ยดังมาจากก่อนหน้านี้เขาดังมาจากหนังที่ไม่ใช่แนวนี้เลยไงคะเขาดังมาจากอะไรเขาดังมาจาก Jaws ดังมาจาก E.T. แล้วช่วงที่เขาถ่ายทำเรื่อง Schindler's List เนี่ยเขามีถ่ายเรื่อง Jurassic Park ด้วยนะคือมันยิ่งคนละแนวกันไปใหญ่เขาก็เลยรวบรวมผู้รอดชีวิตตัวจริงที่ออสการ์ ชิลเลอร์ช่วยไว้เนี่ยมาถ่ายทำในฉากนี้คือนอกจากที่จะทำให้คนดูรู้สึกเชื่อแล้วอ่ะเขายังอยากให้ผู้รอดชีวิตเนี่ยยอมรับในตัวเขาด้วยหนูซาบซึ้งคือเอาจริงๆคนที่ได้ดูหนังอ่ะก็น่าจะเห็นนะคะว่าสปิลเบิร์กเขาถ่ายทอดเรื่องราวออกมาได้แบบจริงใจขนาดไหนแล้วก็ตรงไปตรงมามากมีคำบรรยายบอกเล่าประวัติศาสตร์แบบชัดเจนแล้วก็เรื่องราวหลายๆอย่างเนี่ยก็เอามาจากคำบอกเล่าคำให้การของผู้รอดชีวิตจริงๆด้วยก็อยากบอกคุณลุงว่าไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่เชื่อหนูเชื่อหมดหัวใจค่ะเรามาเปลี่ยนโหมดกันบ้างดีกว่านะคะซึ้งกันมาเยอะแล้วอันนี้ก็จะเป็นเรื่องตลกๆจากเลียม นีสันนะคะแกเล่าว่ามันจะมีอยู่ซีนหนึ่งค่ะที่แกดูทีไรเนี่ยแกหงุดหงิดทุกทีก็คือซีนที่ออสการ์ ชิลเลอร์จะต้องแต่งตัวติดเข็มกลัดพักนาซีเพื่อที่จะไปร่วมงานปาร์ตี้ของเหล่าทหารนาซีอะค่ะและทีเนี้ยซีนเนี้ยการถ่ายทำเนี่ยมันจะมีการ close up มือของออสการ์ ชิลเลอร์ที่กำลังติดเข็มกลัดบนหน้าอกซึ่งมือนี้เนี่ยไม่ใช่มือของแกค่ะเป็นมือของผู้ช่วยผู้กำกับซึ่งเพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูนะคะซีนนี้เนี่ยตอนติดเข็มกลัดอะมือเขาสั่นค่ะสั่นเล็กน้อยโรงเรียนแกก็เลยหงุดหงิดว่าออสการ์ ชิลเลอร์ตัวจริงอะมันไม่ควรจะสั่นแบบนั้นคือบนเวทีแกแทบจะซัดไมค์อะก็คือขำๆนะคะสปิลเบิร์กก็เลยแซวกลับว่าอย่างน้อยหลังจากจบหนังเรื่องนี้เนี่ยไอคนที่แสดงแทนแกเขาก็ไม่ได้มีหนังแสดงเป็น50กว่าเรื่องแบบแกนะเว้ยก็เป็นเรื่องตลกๆขำขันกันไปนะคะสำหรับการสนทนาครั้งนี้มาดูคอนเทนต์ถัดไปนะคะก็คือ Voice from the List ค่ะอันนี้ก็จะเป็นคลิปคำให้การคำบอกเล่านะคะของเหล่าผู้รอดชีวิตที่อยู่ในลิสต์ของ Schindler นั่นเองนะคะก็อันนี้ยาวมากอันนี้ยาวถึงความยาวประมาณ1ชั่วโมง17นาทีก็มีผู้รอดชีวิตมากมายมาผัดกันเล่าเหตุการณ์ต่างๆให้ฟังกันก็หยิบตัวอย่างสั้นๆนะคะมีคนที่พูดถึงอามอนโกเอตค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะก็นายทหารสุดโหดที่ยิงคนเป็นว่าเล่นน่ะ Slow, get shot. If you stop for a second, carrying bricks, woman, stop for a second to catch breath. If he notice from balcony, he shoot you. จะเห็นว่าฉากนี้เนี่ยที่ยิงผู้หญิงที่พักหายใจจากระเบียงค่อนข้างตรงกับคำบอกเล่าของผู้รอดชีวิตเลยนะคะไม่ตรงความจริงอยู่อย่างเดียวแคสนักแสดงมาหล่อเกินไปค่ะคิส่วน3คอนเทนต์สุดท้ายเนี่ยเป็นการพูดถึงมูลนิธิผู้รอดชีวิตจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ค่ะซึ่งสปีลเบิร์กเขาได้ก่อตั้งไว้ก็จะเป็นการรวบรวมคำบอกเล่าคำให้การของผู้รอดชีวิตกว่า 52,000 คนเลยนะคะคือสปีลเบิร์กมองว่า Schindler's List แม้ว่าหนังมันจะจบไปตั้งแต่ปี 1993 แต่เราไม่ควรปล่อยให้เรื่องราวเหล่านั้นมันจบลงแค่นั้นเขาต้องการที่จะส่งต่อเรื่องราวของผู้รอดชีวิตเนี่ยให้แก่คนรุ่นหลังทั้งในแง่ของการศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์จากการฟังคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่คนในอดีตเพื่อที่จะให้เยาวชนได้เห็นถึงโทษของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ปลูกฝังให้เยาวชนไม่ปล่อยให้ความเกลียดชังมาทำลายเพื่อนมนุษย์กันเองค่ะจนมันนำไปสู่การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ประมาณนั้นโดยรายละเอียดของมูลนิธิเนี่ยเขาก็มี channel ใน YouTube เป็นของตัวเองเหมือนกันนะคะก็ลองไปเสิร์ชหาดูกันได้และนี่ก็คือทั้งหมดของการ unboxing แล้วก็รีวิวเนื้อหาข้างในของแผ่น Blu-ray เรื่อง Schindler's List นะคะ
ในวาระครบรอบ 25 ปี ใครเป็นคอหนังหรือเป็นแฟนหนังเรื่องนี้ยังไงเราก็เชียร์ให้ตามไปสะสมกันนะ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากรู้ว่าเรารีวิวเรื่องนี้ไว้ว่ายังไงบ้างก็สามารถกดลิงก์ข้างใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะก็อยากให้ช่วยๆกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อไปค่ะก็จะพยายามพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะเพิ่งคลิปแรกเองโดยครั้งหน้าเนี่ยเราจะมา Unboxing แล้วก็รีวิวเนื้อในของ Blu-ray หนังเรื่องจอห์นวิกค่ะเป็นจอห์นวิกภาคแรกนะคะคือชอบภาคแรกมากกว่าภาค2ตื่นเต้นกับโบนัสฟีเจอร์เหมือนเดิมมีอะไรพิเศษเดี๋ยวมาคุยกันรอบหน้าค่ะ